5 สัญญาณเตือน หัวใจคุณกำลังส่งเสียงขอความช่วยเหลือ เจ็บแน่นหน้าอกเหมือนมีอะไรหนักๆมาทับไว้ นี่คือสัญญาณอันตรายอันดับหนึ่งที่หัวใจกำลังขอความช่วยเหลือ เหนื่อยง่ายเกินปกติ แค่เดินนิดเดียวก็หอบ หายใจไม่เต็มอิ่ม อย่าคิดว่าเป็นแค่เรื่องอายุนะครับ หน้ามืด วิงเวียนกระทันหัน หรือวูบไปเฉยๆ อาจเป็นสัญญาณว่าเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอจากการที่หัวใจเริ่มอ่อนแอ ใจสั่น หัวใจเต้นผิดจังหวะ เต้นรัวเหมือนตีกลอง หรือเต้นหยุดไม่ควรปล่อยทิ้งไว้เด็ดขาด ขาบวม กดแล้วบุ๋ม ไม่ยอมคืนตัว เป็นสัญญาณว่าหัวใจอาจเริ่มปั๊มเลือดได้ไม่เต็มประสิทธิภาพแล้ว ควรพบแพทย์ทันทีครับ